สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาให้แพทเทิร์นการฝึกพูดภาษาอังกฤษแบบให้เป็นประโยคไปเลยแล้วที่เหลือเนี่ยเราก็เอาคำศัพท์ที่มีเติมเข้าไปในช่องว่างของประโยคนั้นๆเรารู้จักการเอาคำศัพท์มาเติมเองแล้วเนี่ยจะสามารถผลิตประโยคใหม่ๆได้โดยนับไม่ถ้วนเลยค่ะคราวนี้มาดูประโยคที่จะให้คำแนะนำกับคนอื่นการให้คำแนะนำคนอื่นเนี่ยจริงๆมีอยู่หลายประเภทหลายแพทเทิร์นหลายเวอร์ชันมากเลยแต่วันนี้เรามาดูเวอร์ชันAll you have to do is stay. ทันไหม? All you have to do is stay. All you have to do is stay. คุ้นไหมคะ? จริงๆมันก็เป็นเพลงนั่นแหละค่ะ แต่วันนี้เราจะมาผันประโยคนี้ประโยคเดียวเป็นประโยคนับไม่ถ้วนเยอะมากนะคะ All you have to do is ถ้าแปลเป็นไทยก็คือสิ่งเดียวที่คุณต้องทำหรอคือทำอะไรล่ะ ในเพลงก็บอกว่า All you have to do is stay.สิ่งเดียวที่คุณต้องทำคือขอแค่อยู่กับฉันนะคะ stay คือ stay with me เป็นการร้องเพลงอ้อนแฟนไม่ให้แฟนเขาจากไปก็แค่นั้นเองแต่วันนี้แต่งประโยคเพิ่มที่คุณต้องทำคือแค่บอกความจริงกับฉันมาบอกความจริงกับฉัน tell me the truth tell me the truth ดังนั้นสิ่งเดียวที่คุณต้องทำก็คือแค่บอกความจริงกับฉันมา all you have to do isTell me the truth. อีกรอบหนึ่ง All you have to do is tell me the truth. สมมติเพื่อนสอบตกเพื่อนสอบตกก็เลยปลอบใจเพื่อนโดยการแอบให้คำแนะนำด้วยนะคะสิ่งเดียวที่คุณต้องทำนะคะตอนนี้สิ่งเดียวที่เธอต้องทำตอนนี้คือต้องขยันให้มากกว่านี้ I'm telling you นี่บอกเลยนะว่า I'm telling you All you have to do is try harder. All you have to do is study harderนะคะ study harder แปลว่าการเรียนให้มากกว่าเดิมหรือ work harder ก็ได้การ work harder ใช้กับชีวิตนักศึกษาได้ด้วยก็คือต้องขยันเรียนมากกว่าเดิมถ้าเป็นคนทำงานคือต้องขยันทำงานเจ้านายเรียกพบบอกว่านี่อนุภาคคุณต้องทำงานให้หนักกว่าเดิมนะไม่งานแล้วผมไม่เอาคุณไว้แน่นะคะสิ่งเดียวที่คุณต้องทำคือ work harder all you haveDo is work harder. อีกรอบหนึ่ง All you have to do is work harder. บอกเลยนะว่าคุณต้องทำงานให้มากกว่าเดิม I'm telling you. เนี่ยบอกเลยนะ I'm telling you. All you have to do is work harder. เห็นเพื่อนกำลังเศร้าไงก็เลยให้สติเพื่อนดึงสติมาว่าเนี่ยชีวิตมันสั้นชีวิตสั้นนะ Life is short. ชีวิตเนี้ยมันสั้นมากเกินไปกว่าที่จะมากังวลมากเกินไปจาก short เฉยๆก็เอา to มาไว้ข้างหน้าค่ะอะไรที่มันมากเกินไปเนี่ยเอา to มาไว้ขยายได้เสมอ life is too short to worry about anything at all สิ่งเดียวที่คุณต้องทำคือ happy และ enjoy ชีวิต all you have to do is be happy and enjoy ชีวิต and enjoy life enjoyชีวิตของคุณ your life life is too short to worry about small things สิ่งเดียวที่คุณต้องทำคือ enjoy ชีวิต all you have to do is มีความสุข be happy และ enjoy ชีวิต and enjoy your life okay อีกรอบนึงค่ะอันนี้ก็ตั้งใจแต่งประโยคแล้วตั้งใจคนที่กำลังดูอยู่ต้องพูดออกมาจริงๆตามจังหวะที่พี่ส้มรอนะพี่ส้มว่ารอเนี่ยคืออยู่ต้องตั้งใจแต่งประโยคพูดถ้าพูดไม่ทันพอสวิดีโอไว้แล้วขยันขยอพยายามให้ตัวเองพูดออกมาให้ได้นะคะนี่ไม่ใช่การแปลนะแต่นี่เป็นการพูดในสิ่งที่ใจอยากพูดอ่ะอีกรอบนึงบอกเพื่อนปลอบใจเพื่อนซิบอกว่าสิ่งเดียวที่คุณต้องทำนะสิ่งเดียวที่แกต้องทำนะจะมาเศร้าอย่างนี้ไม่ได้สิ่งเดียวที่ต้องทำคือต้องมีความสุขและ enjoy ชีวิต All you have to do is มีความสุข All you have to do is be happy and enjoy ชีวิต enjoy your life โอเคได้ไหมคะประโยคต่อไปบอกว่าสิ่งเดียวที่คุณต้องทำคือฝึกภาษาอังกฤษนะคะถ้าอยู่อยากไปสอบโทอีกหรืออะไรก็ตามสัมภาษณ์งานสิ่งเดียวที่คุณต้องทำตอนนี้คือฝึกภาษาอังกฤษฝึกก็คือ practice นะคะ All you have to do is practice your English
All you have to do is practice your English. สิ่งเดียวที่คุณต้องทำตอนนี้ All you have to do now is practice your English. ได้ไหมคะดังนั้น All you have to do สามารถเอาคำว่า what มาแทนที่ได้อีกด้วย What ตรงนี้ไม่ได้เป็นคำถามว่าอะไรล่ะต้องทำอะไรไม่ใช่แต่คือสิ่งที่อันที่เรื่องที่นะ What you have to do is practice your English. Start now.